นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ตอนเรมีลองกินน้ำแบบพี่หมาแต่ทำยังไงเรมีก็กินน้ำแบบพี่น้อยหนังไม่ได้ครับแล้วทำไมพี่น้อยหนังใช้ลิ้นกินน้ำได้แบบนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับทุกคนปิ๊กหมาต้องกินน้ำยังไงเหตุเกิดจากเรมีเขาถามว่าทำไมพี่หมาต้องเลียน้ำแบบนี้เวลากินก็เลยเอาชามใส่น้ำแล้วให้เรมีลองทำแบบพี่หมาน้ำมันได้ไหมห้ามซดใช้ลิ้นอย่างเดียวเดี๋ยวห้ามซดพอลองทำปรากฏว่าเรมีเขาใช้ปากซดน้ำในชามครับทุกคนก็เลยบอกให้พยายามใช้ลิ้นเลียแบบพี่น้อยหนังดูว่ามันดื่มน้ำได้ไหมหรือมันยากไหมกินได้น้อยอ่ะเรมีบอกว่ากินได้นิดเดียวที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าลิ้นน้องหมาเขาพิเศษกว่าลิ้นคนครับทุกคนเราก็เลยจะพาเรมีหาคำตอบโดยการถ่ายสโลโมชั่นตอนพี่น้อยหนังกินน้ำครับลิ้นของเขาจะพับไปข้างหลังเหมือนตัวเจแล้วดึงน้ำเข้าปากครับทุกคนลิ้นของเขาจะมีลักษณะคล้ายกระบวยตักน้ำไปทุกคนแล้วก็กวักน้ำเข้าปากแบบนี้เลยพอเรมีเห็นแบบนี้เขาก็เลยอยากลองทำบ้างอันนี้คือเขาพยายามจะทำลิ้นเหมือนพี่น้อยหนังครับคือเขาพยายามจะงอลิ้นเป็นตัวเจเหมือนพี่หมาครับทุกคนวันนี้เรมีได้คำตอบแล้วนะครับว่าทำไมถึงกินน้ำแบบพี่หมาไม่ได้